การครั้งหนึ่งเนาะก็หลวงพี่ชื่อพระวัฒนากรพิชโยชื่อเล่นบอกไปแล้วเนาะชื่อหลวงพี่เราพี่เต้ก็จะเรียกชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นก็ได้จนมีชื่อหนึ่งคือณเดชน์ชื่อนี้แนะนำให้เรียกก็บอกว่าหลังจากออกพรรษาที่ผ่านมาบ้านนี้เป็นบ้านแรกนะเป็นบ้านแรกนะที่กล้าพูดได้เต็มคำว่าได้1 พรรษาแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้มีโอกาสมาพบเจอกับทุกท่านที่ยังมีโอกาสที่จะได้มานั่งเจริญภาวนากันในปัจจุบันการเจริญภาวนานั้นลดน้อยถอยลงไปมากเมื่อธรรมะหายไปโลกก็ร้อนขึ้นความวุ่นวายก็บังเกิดขึ้นเราจะสังเกตนะว่าทุกวันนี้นี่ข่าวร้ายร้อนที่มันรุนแรงมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากขึ้นอย่างไรล่าสุดมีข่าวลูกอายุ15ใช่ไหมฆ่าแม่ตัวเองฆ่าเพราะอะไรแม่ไปว่ากล่าวที่ตัวเองเล่นเกมโกรธแม่โมโหแม่ทำมาตุฆ่าแม่ตัวเองนี่เป็นสังคมของปัจจุบันเมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้ดังนั้นเราเองเนี่ยเมื่อรู้อย่างนี้แล้วว่าสังคมแย่ลงไปมากขึ้นก็ต้องมีส่วนที่จะต้องมาช่วยประคับประคองสังคมนี้ให้มันสูงขึ้นในปัจจุบันเนี่ยต้องกล่าวได้ว่าสังคมที่มันตกต่ำลงไปเพราะว่าเราเอาวัตถุมันเหนือจิตใจมากขึ้นเอาวัตถุมันเหนือจิตใจมากขึ้นวัตถุทุกชนิดมีน้ำหนักในตัวเองแม้แต่ก้อนหินก้อนกรวดก้อนทรายก็ตามแต่ที่มันวางอยู่บนถนนที่มันตกบนถนนที่เราว่ามันไม่มีค่าอะไรยกคิดว่ามันมีน้ำหนักไหมเอาไปชั่งก็ยังมีน้ำหนักจริงไหมนั่นแหละคือวัตถุไม่ว่าจะมีค่าหรือไม่มีค่าก็ตามแต่เมื่อมันขึ้นชื่อว่าเป็นวัตถุย่อมถ่วงได้ทั้งนั้นและที่สำคัญในปัจจุบันเรายกวัตถุมาเหนือจิตใจเมื่อวัตถุมาอยู่เหนือจิตใจแล้วก็จะถ่วงจิตใจให้ตกต่ำลงดังนั้นก็จะวกกลับไปที่ว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมสังคมในยุคปัจจุบันถึงได้ถอยร่นลงไปถึงได้ตกต่ำลงไปก็เพราะปัจจุบันเราเน้นเอาวัตถุมาถ่วงใจมากขึ้นกลายเป็นว่าในปัจจุบันเราชี้วัดความเป็นคนชี้วัดความเป็นมนุษย์ด้วยวัตถุด้วยทรัพย์สินด้วยเงินทองสิ่งเหล่านี้อันตรายเป็นอย่างยิ่งสมัยแต่ก่อนนั้นจำเป็นไม่ต้องมีบ้านมีรถถึงจะมีความสุขย้อนไปสัก100 ปีไม่ต้องมีนะสมัยนี้ฉันต้องมีมือถือนะฉันต้องมีความสุขฉันต้องมีรถคันหรูๆนะฉันจึงมีความสุขสมัยแต่ก่อนเขามีรถไหมก็ไม่มีเขามีบ้านหลังโตๆ2 ชั้นตากอากาศไหมก็ไม่มีต้องมีสระน้ำหลังบ้านไหมก็ไม่จำเป็นแต่ถามว่าเขามีความสุขไหมมีความสุขคนแต่ก่อนมีความสุขเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ทำไมเขามีความสุขได้แสดงว่าเราในปัจจุบันเราตีความสุขนั้นแตกต่างไปแล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ความสุขของเรากลับคืนมานั่นคือการเจริญทานศีลและภาวนานี่คือการบำเพ็ญบุญเบื้องต้นบุญนั้นทำให้จิตใจเรามีความสุขนะเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าบุญมีส่วนสำคัญในชีวิตเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในทุกวินาทีของเรานั้นบุญส่งผลในขณะเดียวกันบาปก็ส่งผลไปด้วยบุญส่งผลนั่นคือว่าในทุกๆวินาทีที่เราหายใจเข้าไปและหายใจสะดวกไม่ติดขัดนี่แสดงว่าเรามีบุญนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยลมหายใจคงติดขัดไปแล้วบางคนหายใจเข้าลืมหายใจออกก็มีนะก็นี่แสดงว่าหมดบุญในขณะเดียวกันบาปก็ส่งผลไปด้วยนั่นหมายความว่าทุกวินาทีเซลล์ในร่างกายเราตายไปตั้งเท่าไหร่วินาทีหนึ่งเซลล์ในร่างกายเราตายไปเป็นล้านเซลล์ตายเป็นล้านเซลล์นั่นหมายถึงว่าบาปมันกำลังส่งผลเห็นไหมบุญกับบาปส่งผลเราอยู่ทุกอนุวินาทีเหมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปไม่สามารถจะสลัดให้บุญได้ดังนั้นเป็นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสร้างบุญให้มันวิ่งแซงหน้าบาปให้ได้นะสร้างบุญให้วิ่งแซงหน้าบาปให้ได้ด้วยการเจริญศีลทานภาวนาเพราะอะไรเพราะไม่มีใครจะล่วงรู้ได้ว่าชีวิตเราสั้นยาวแค่ไหนเรารู้อยู่อย่างเดียวว่าเวลาของเรามีจำกัดด้วยกันทุกคนจริงไหมก็ลองย้อนนึกไปว่าวันที่30ที่ผ่านมามีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นใช่ไหมใครล่วงรู้ได้บ้างว่าเวลาบ้างไฟมันพุ่งขึ้นมาจากน้ำโขงเนี่ยมันจะมีอายุกี่วินาทีดวงนั้นที่พุ่งขึ้นมามันจะยาวกี่วินาที
บอกไม่ได้ว่ามันจะดับเมื่อไหร่จริงไหมชีวิตเราก็เหมือนกันนะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะคะเนได้ว่าจะดับลงเมื่อไหร่เมื่อเรารู้ว่าชีวิตเราเกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่ามันจะดับสิ้นเมื่อไหร่ก็ต้องเร่งขวัญขวายในการสร้างบุญสร้างบารมีให้มากๆเพราะสุดท้ายในตอนที่เราตายไปแล้วมีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเท่านั้นที่ติดตามตัวเราไปนั่นคือกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วเท่านั้นที่ติดตามเราไปก็เราที่เคยอุปมาว่ามีเพื่อน3 คนเพื่อนคนแรกที่เรารักมากที่สุดแต่ไม่ติดตามเราไปส่งยามตายเลยนั่นก็คือเงินทองตายไปเนี่ยเรารักมากเลยนะชีวิตนี้รักขนาดไหนรักกว่าที่ลูกยิ่งกว่าเมียอีกจริงไหมบางคนเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเพราะอะไรทำงานหาลูกทำเพื่อหาเงินนี่แสดงว่ารักมากเลยนะเพื่อนคนที่2ที่รักแบบปานกลางคือครอบครัววันนี้ก็ไม่ไปส่งเราถึงภพชาติหน้านะส่งอย่างเก่งก็ถึงแค่หน้าป่าช้านั่นเองวางดอกไม้จันทร์แล้วเสร็จกลับบ้านแล้วเรามันแค่ดื่มแค่นั้นเองนี่คือเพื่อนคนที่2ส่วนเพื่อนคนที่3คนที่เราไม่ค่อยความสนใจกับติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาตินั่นคือบุญจริงไหมคนในปัจจุบันสนใจเรื่องการทำบุญน้อยลงนะน้อยลงอย่างมากๆจนไม่ค่อยเห็นความสำคัญบางคนเกิดมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยยังไม่เคยเข้าวัดเลยก็มีบางคนเข้าวัดปีละครั้งบางคน1 รอบถึงจะเข้าวัดครั้งหนึ่ง12 ปีถึงจะเข้าวัดครั้งหนึ่งนี่แหละคือในยุคปัจจุบันเราไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องบุญแต่หารู้ไหมว่าในวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงสิ่งที่ติดตามตัวเราไปและมีค่ามากที่สุดนั่นก็คือบุญนั่นเองแต่ก็อย่างว่านะกรรมเนี่ยมันติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาติมันมี2 อย่างคือบุญกับบาปเราก็ต้องเลือกเอานะว่าจะให้เพื่อนคนไหนติดตามไปให้เพื่อนคนที่หอบบุญไปส่งหรือว่าเลือกเพื่อนที่หอบบาปไปส่งเราแต่ถ้าเป็นหลวงพี่ก็คงต้องเลือกคนที่หอบบุญไปส่งเรานี่แหละคือบุญมีส่วนสำคัญเราไม่ว่าจะเป็นตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่หรือแม้แต่ตอนที่สิ้นลมหายใจไปแล้วนั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นไปอย่างยิ่งและการที่จะได้บุญมาโดยเบื้องต้นง่ายๆเลยก็คือการเจริญศีลทางภาวนาศีลทางภาวนานี่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งเราพี่ย้ำมาตลอดเลยว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้กล่าวเรื่องศีลภาวนามาทุกๆพระองค์ทุกๆพระองค์หมายความว่านับจับประมาณไม่ได้นะที่อุบัติขึ้นมาบนโลกพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้กล่าวถึงศีลทางภาวนากันทุกคนนั่นแสดงว่าศีลทางภาวนานั้นเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะที่เราผู้เป็นบุญชนแสวงหาพระนิพพานจะต้องเจริญให้ได้จะต้องเจริญให้ครบวันหนึ่งเราสามารถทำได้นะศีลทางภาวนาตอนเช้าก่อนออกไปทำงานก่อนออกจากบ้านก็สมาทานศีลในใจยกมือขึ้นไหว้ต่อหน้าองค์พระประธานบอกว่าวันนี้เราจะรักษาศีลให้ครบถ้วนนะนี่เป็นการสมาทานศีลเกิดขึ้นในชีวิตแล้วนี่คือการเจริญศีลแล้วนะตอนเช้าเดินไปทำงานหรือว่าขี่รถเจอพระเป็นไงเดินบิณฑบาตอยู่ตักบาตรก็ได้นะจะเดินทางแล้วหรือเจอคนตกทุกข์ได้ยากหรือว่าให้ชีวิตสัตว์เป็นทานก็ได้นี่คือการให้ทานนะสุดท้ายก่อนนอนก็กลับมานั่งภาวนาอีกครั้งหนึ่งเป็นไง3 อย่างครบใช่ไหมศีลทานภาวนาเนี่ยง่ายๆที่เราทำก็เกิดบุญขึ้นกับตัวเองนะบุญจะมาขอแบ่งไม่ได้นะบอกไปตลาดเข้าเซเว่นขอบุญกระป๋องหนึ่งไม่มีขายนะดังนั้นเนี่ยใครอยากได้ก็ต้องทำเอาเองนี่คือบุญศีลคืออะไรศีลก็คือการรักษากายวาจาของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่กระทำละเมิดศีลเบื้องต้นคือศีล 5หรืออนิจจศีลคือศีลที่เราจะต้องรักษาได้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่มุสาวาทและไม่ดื่มสุราเมรัยนี่คือศีลข้อ 5ส่วนทานนี่จำเป็นนะทานเนี่ยมีอานิสงส์ในการขจัดความตระหนี่เป็นเบื้องต้นไอ้ตัวตระหนี่นี่อันตรายมากเลยนะมันชักนำโลภะโทสะให้เกิดขึ้นในชีวิตเวลาที่เราตระหนี่มากๆเนี่ยเวลาลูกมาขอทานเราบาทเดียวก็ลำบากนะบางคนขอบาทเดียวนี่ถึงกระด่าลูกเลยนะขอทำไมบาท 1เนี่ยตอนเช้าก็ให้ไปแล้วบาท 1ไม่พอเลยเนี่ยมันเกิดโทสะขึ้นโมโหลูกอย่างที่2เป็นไงเกิดโมหะหลงในทรัพย์มีมากแล้วยิ่งหลงนะไม่ยอมสละออกไปแล้วอย่างที่3เกิดความโลภไม่รู้จักพอเขาอุปมาอย่างนี้ว่าแม้ว่าทรัพยากรบนโลกมีมากมายมหาศาลแต่มันไม่เพียงพอสำหรับคนโลภเป็นคนเดียวเนี่ยคือตัวอันตรายยิ่งเรามีทรัพย์มากยิ่งโลภมากคนในปัจจุบันนี่แปลกอย่างหนึ่งนะ
มื่อก่อนนี้เรามีสุขจากการมีแต่เรามีสุขจากการได้วันละบาทเราสุขจากการได้มากขึ้นนะอย่างเช่นมีมือถืออยู่แล้วเราอยากได้เพิ่มไหมอยากได้เพิ่มยกตัวอย่างง่ายๆคนในปัจจุบันผิดลูกผิดเมียกันเยอะเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้จักพอมีเมียอยู่แล้วทำไมต้องไปหาใหม่เพิ่มอีกอะก็เพราะว่ามีความสุขจากการได้เพิ่มมีความสุขจากการได้มีสร้อยเส้นหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยพอเขาเอาสร้อยเส้นใหม่มาให้อยากได้ไหมอยากได้เพิ่มนี่คือความสุขในยุคปัจจุบันคือสุขจากการได้เพิ่มถ้าคนเราไปติดสุขจากการได้เพิ่มอันนี้จะลำบากเพราะอะไรเพราะจะหยุดไม่เป็นไม่รู้ว่าความพอดีอยู่ตรงไหนและคนเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือมีความสุขทุกครั้งที่ได้เพิ่มมีนาฬิกาเรือน1 เรือนแล้วไม่พอใจอยากจะหาเพิ่มไม่รู้จะหาเพิ่มทำไมปานมัน1มาใส่2 เดือนแล้วมันจะเดินไวขึ้นไม่นะก็เดินเหมือนเดิมใช่ไหมนาฬิกาก็เดินอยู่เท่าเดิมแต่อยากจะมีเพิ่มอยากมี2อยากมี3อยากมี4อยากมี5และ6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบพอเรามีความสุขจากการได้เพิ่มอย่างนี้เป็นไงครับวันหนึ่งไม่ได้มาก็ทุกข์แล้วเป็นไงก็ต้องไปแสวงหาเพื่อเกิดความสุขสุดท้ายก็แสวงหาไปเรื่อยจนเหนื่อยจนท้อจนหน่ายในชีวิตสุดท้ายความสุขที่ว่ามันจีรังก็ไม่จีรังสุขก็ดับไปเพราะทุกข์มาแทนทุกข์เพราะอะไรทุกข์จากการเหน็ดเหนื่อยที่ต้องไปแสวงหานั่นเองนี่แหละคือความสุขที่เกิดจากการแสวงหาซึ่งทำให้เราทุกข์ใจไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นทุกข์ใจจากการแสวงหานั่นเองทานนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะทานนี่มันสร้างสมดุลในกับชีวิตนะคนเราตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยชินกับการได้เกิดมาปุ๊บก็เป็นไงอ่ะต้องได้น้ำนมจากแม่ไปโรงเรียนก็ต้องแบมือนะขอตังค์จากแม่ไม่ให้ก็ไม่ได้เราเคยชินกับการได้มากเกินไปจนลืมละเลยการให้จนลืมละเลยไปว่าความสุขจากการให้มันมีอยู่ดังนั้นทานจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพราะทานนั้นสร้างสมดุลให้กับชีวิตของเราน้ำที่ไม่ไหลเน่าไหมน้ำที่ขังอยู่ไม่ไหลเวียนเน่าไหมเน่าเนาะใจเราก็เหมือนกันนะถ้าไม่รู้จักการให้ออกไปเน่าเหมือนกันน้ำเน่าเนี่ยเวลาเราอยู่ใกล้ๆนี่อยากจะเดินออกห่างไหมอยากจะเดินออกห่างเวลาเจอคนที่ใจเน่าๆไม่รู้จักการให้เราก็อยากจะเดินออกห่างเช่นเดียวกันดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีจิตใจเน่าก็ต้องหมั่นเจริญทานให้มากๆเพื่อให้มีการระยะนิมิตเข้าหาเมื่อใดที่เราไม่รู้จักการให้จิตใจมันเน่าเมื่อจิตใจมันเน่าก็ไม่มีใครอยากจะเข้าหาเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าอยากจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอยากจะมีเพื่อนฝูงคอยค้ำยันชีวิตให้สูงก็ต้องหมั่นให้ทานให้มากๆอย่างเบื้องต้นง่ายๆเลยที่มอบให้เขาได้แล้วคือรอยยิ้มมีมิตรไมตรีให้กันอันนี้เป็นการให้ทานในเบื้องต้นที่เราสามารถสร้างความสุขกับคนอื่นได้ง่ายเมื่อเราให้ความสุขกับคนอื่นสุดท้ายความสุขก็จะสะท้อนกลับมาเราตามกฎแรงปฏิกิริยาใช่ไหมแอคชั่นในกับรีแอคชั่นคือผู้ให้กับผู้รับถ้าเราให้รอยยิ้มคนอื่นก็จะยิ้มตอบกลับมาหาเราคนในปัจจุบันไม่รู้จักการยิ้มจริงไหมเสื้อเหลืองมาเจอเสื้อแดงถ้าไม่ยิ้มให้การนี่ตีกันจริงๆนะตรงกันข้ามนะถ้ายิ้มให้การเป็นไงเจอกันปุ๊บยิ้มให้กันปุ๊บก็จะได้รับรอยยิ้มตอบสุดท้ายความรุนแรงเนี่ยมันก็จะซอฟต์ลงก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยรอยยิ้มปัจจุบันเมืองไทยที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะปัจจุบันมันจะกลายเป็นสยามเมืองบุญเป็นบึ้งไปนะเพราะไม่รู้จักยิ้มให้กันอันนี้อันตรายมากเพราะคนไทยเนี่ยมีภาวะเครียดสูงขึ้นก็เพราะเรื่องนี้เบื้องต้นไม่ค่อยยิ้มให้กันแล้วเครียดดูสิเดี๋ยวนี้ไปหาเจอหน้าแม่ค้าไม่ค่อยยิ้มให้กับเราเลยใช่ไหมอยู่อย่างแม่ค้าไข่หมูอย่างเงี้ยบางทีก็ทะเลาะกับพ่อค้าไข่หมูข้างๆอีกต่างหากไม่ค่อยดูแล้วไม่ค่อยน่ารื่นรมเท่าไหร่ออกจากบ้านไปก็เจอแต่เรื่องเครียดๆทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยโลกมันจึงร้อนขึ้นมีความรุนแรงขึ้นก็ด้วยเหตุเหล่านี้เช่นเดียวกันนี่แหละคือทานที่เรารู้จักมอบรอยยิ้มให้กันดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักมอบรอยยิ้มให้กันมอบทานให้แก่กันเป็นเบื้องต้นแต่การให้ทานก็ต้องมีสมดุลนะปุถุชนอย่างเราก็ต้องเน้นความสมดุลที่เกิดขึ้นในชีวิตคือต้องรู้จักให้อย่างพอดีด้วยแต่ถ้าเป็นนักสร้างบารมีก็จะต้องทุ่มเทสุดตัวเช่นเดียวกันต้องเลือกเอาว่าเราจะเลือกเอาอย่างไหนระหว่างทานแบบซอฟๆธรรมดาแบบน้ำจิ้มธรรมดาหรือเอาแบบจัดจ้านถ้าแบบจัดจ้านนี่ต้องทุ่มสุดตัวแบบนักสร้างบารมีอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคราบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ให้ลูกให้เมียอย่างเงี้ยเวลาถ้าสมมติว่าเรายิ้มให้เขาแล้วเนี่ยพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยรับปัญหาอะไรกับคนนู้น
จะยิ้มออกไหมเจ้าคะบางคนเขาเจอแบบนี้เขาก็หดหู่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อที่จะอยากจะยิ้มอยากจะทำความดีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพูดด้วยก็ไม่ดีด้วยยังไงก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือเราต้องทำใจกันนะว่าคนประเภทนี้มีในโลกไม่ได้จำนวนน้อยนะ 99% เราจะเจอกับคนประเภทนี้อยู่แล้วในชีวิตเพราะอะไรเพราะ 99% ของคนในโลกนี้มีกิเลสด้วยกันทั้งสิ้นนะถ้าเมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าอ๋อเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วมนุษย์หรือว่าคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราจะได้ไม่เครียดกับมันเมื่อเรายิ้มให้เขาแล้วเขาไม่ยิ้มตอบก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบแล้วเขาจะเป็นอย่างไรก็ช่างขอใจเรามีความสุขก็เพียงพอมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งนะว่ามีคนคนหนึ่งนะชอบแบกหมาไว้ตลอดเวลาหมานั่นคือหมาเน่าเวลาเข้าบ้านก็แบกหมาเน่าไว้เวลาขึ้นรถไปทำงานก็แบกหมาเน่าไว้เวลาเข้าห้องน้ำก็แบกหมาเน่าไว้คนเราเวลาแบกหมาเน่าเหม็นไหมเหม็นคนข้างๆก็เหม็นไปด้วยหมาเน่านี่คืออารมณ์ขุ่นๆเคืองๆนั่นแหละที่เราไม่สบายใจเราไม่รู้จักวางมันก็เลยทำให้ใจเราเหม็นไปด้วยถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขาไม่ยิ้มตอบถ้าเรารู้สึกว่าใจเราขุ่นก็วางมันซะเราจะไม่ได้แบกหมาเน่าไว้กับตัวเพราะแบกไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราจริงไหมถ้ายิ้มให้เขาแล้วไม่ยิ้มตอบก็ช่างเขาก็ปล่อยวางไปถ้าเราวางได้ก็เป็นสุขมนุษย์ที่เป็นทุกข์ในทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะเราถนัดแต่แบกอะไรก็แบกไปหมดเดินผ่านก้อนหินก้อนนั้นมันไม่ถูกใจก็แบกมาใส่ในหัวแล้วแบกมาใส่ในใจแล้วเราเก็บมาคิดว่าใครจะก้อนหินก้อนนั้นมาวางว่ามันไม่สวยไม่งามเลยน่าจะเอาออกนะเราชอบแบกไว้ถ้าเรารู้จักวางเสียก็มีความสุขที่เราทุกวันนี้เพราะเราไปแบกมันไว้เองถ้ายิ้มให้เขาแล้วไม่ยิ้มตอบก็วางทำดีแล้วเขาไม่อภิรมย์ตอบก็วางไปซะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ชีวิตเขาชีวิตเรามันคนละชีวิตอย่าให้ความทุกข์ของเขามาแปดเปื้อนในใจของเรานะดังนั้นเจริญพรหมวิหารให้มากๆเจริญพรหมวิหารมากๆเมตตามุทิตากรุณาอุเบกขาแค่นี้มีความสุขแล้วบางคนตื้อหมายถึงว่าอันนี้เราก็วางอุเบกขาไปซะเราก็จะมีความสุขขึ้นอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปแบกเรื่องของคนอื่นมาที่ทุกวันนี้อย่างที่หลวงพี่ได้ยกไว้เมื่อกี้นะคนเราชอบแบกชอบคอนไว้นะชอบเลี้ยงความทุกข์ไว้ชอบเลี้ยงความโกรธชอบเลี้ยงความโลภชอบเลี้ยงความหลงชอบเลี้ยงความทุกข์ไว้อะไรที่ไม่สบายใจรู้นะว่าไม่สบายใจแต่ฉันขอเถอะนอนกลางคืนขอให้ได้คิดเรื่องความไม่สบายใจเลยนะแล้วกลางคืนก็มานอนไก่หน้าผากนอนเครียดทำไมทุกข์อย่างนี้แล้ววันนี้ไปเจอแม่ค้าเขาแล้วนะด่าเรานินทาเราไปเจออีกคนหนึ่งไม่ยิ้มให้เราเครียดเนี่ยเพราะอะไรไม่ยอมวางหยุดคิดก็จบนะแต่เราไม่หยุดคิดมันต้องฝึกนะไม่งั้นมันจะทุกข์อยู่อย่างนี้เรื่อยไปแล้วมันจะติดเป็นนิสัยเป็นนิสัยถ้าตอนตายแล้วมานอนคิดอย่างนี้นี่เสร็จเลยนะฮะทำบุญแทบตายก็ยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์ดังนั้นต้องฝึกปล่อยวางให้มากๆการปล่อยวางที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะมันสามารถทำให้เราก้าวถึงทางนี้ด้วยอย่าไปเครียดกับสิ่งที่อยู่ภายนอกเพราะสิ่งภายนอกนั่นแหละไม่ได้สำคัญกับสิ่งภายในของเรารักษาใจของเราเป็นดีที่สุดนะอันนี้สำคัญทีนี้ก็พบกับในทิฏฐานเขามีทิฏฐานอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องการสร้างสมดุลถ้าเราไม่รู้จักกันให้ก็เปรียบเป็นเหมือนคนใจพิการนะเขามีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะเป็นอาจารย์เซนมีลูกศิษย์มาปรึกษาว่าเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยไม่รู้จักการให้เลยตนีมากขนาดไปทำงานเนี่ยให้ตาสามีไปทานข้าววันละ10 บาทแทบจะไม่พอกินเลยเขาก็เลยไปปรึกษาว่าจะเอายังไงดีครับท่านอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นี่สงสัยครอบครัวจะแตกร้าวแน่ก็เลยตัดสินใจจะไปช่วยลูกศิษย์ก็เลยเดินทางไปหาภรรยาของลูกศิษย์คนนั้นท่านอาจารย์พูดอะไรบ้างนะเดินไปถึงปุ๊บเดินไปถามเลยบอกว่าเนี่ยคุณโยมถ้ากำมืออย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติเนี่ยเรียกว่าอะไรภรรยายกมือพนมขึ้นบอกก็คนพิการสิคะท่านอาจารย์ก็บอกถูกต้องคนพิการต่อไปนะถ้าเราแบมืออย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติอย่างนี้เรียกว่าอะไรคุณโยมก็คนพิการสิคะท่านอาจารย์กำมือแบมืออย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติถ้าไม่พิการก็บ้าแล้วล่ะนะโอเคพระอาจารย์ก็โอเคงั้นขอบใจนะคุณโยมเข้าใจสัจธรรมแล้วพระอาจารย์ก็เดินกลับภรรยาคิดได้ทันทีเลยจริงนะหลังจากนั้นมานะจากที่เป็นคนตนีทีนี้รู้จักให้สามีรู้จักเก็บออมมากขึ้นรู้จักให้มากขึ้นเพราะอะไรปริศนาธรรมนี้สอนไว้ว่า
คนเราถ้ากรรมตลอดหมายถึงว่าไม่รู้จักจ่ายไม่รู้จักจ่ายเก็บไว้ตลอดเลยตนีอยู่กับตัวตลอดเลยไม่รู้จักจ่ายก็เปรียบเสมือนคนพิการนั่นเองพิการทางใจต่อไปแบเงินตลอดปีตลอดชาติหมายถึงจ่ายตลอดปีตลอดชาติก็พิการทางใจเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าจะเป็นคนปกติต้องรู้จักกรรมรู้จักแบวันหนึ่งเราไม่ได้แบตลอดวันหนึ่งเราก็ไม่ได้กรรมตลอดเรารู้จักแบจากกรรมนี่แหละคือสมดุลชีวิตต้องรู้จักการให้อย่างไรบ้างตัวอย่างการให้ที่ดีคือต้นไม้นะต้นไม้เวลามันดูดซึมแร่ธาตุขึ้นมาจากดินแล้วเนี่ยมันเป็นหล่อเลี้ยงกิ่งก้านใบสุดท้ายเมื่อใบมันแก่ใบมันร่วงมาใบนั้นก็คืนแร่ธาตุเป็นปุ๋ยกระดินนั่นเนี่ยเห็นไหมต้นไม้ก็ยังให้ปริศนาธรรมเกิดเราได้คนเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นธรรมกันก็เพราะอย่างนี้เพราะเรามีตัวกั้นไม่ค่อยมองเห็นธรรมคนสมัยก่อนนี่นะแค่เห็นใบไม้ร่วงจากต้นไม้นี่เขาเห็นธรรมนะวะนั่งเห็นธรรมได้เลยนะบอกโอ้ชีวิตนี้ไม่เที่ยงคนเราสมัยนี้สิเราไปนอนใต้ต้นไม้ใบไม้หล่นมันเต็มจากต้นนั้นจนหมดต้นนั้นยังไม่เห็นธรรมเลยแถมยังบ่นกับจะโดดมาทำไมนักหนาเนี่ยขี้เกียจกวาดจริงไหมเนี่ยคนสมัยปัจจุบันกับสมัยอดีตเนี่ยต้องต่างกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองรู้แล้วว่าโอ้ถ้าเราไม่เห็นธรรมเนี่ยมันก็ยากที่จะเข้าถึงสุขได้ยากที่จะเห็นสุขได้ดังนั้นก็ต้องหมั่นในการเจริญศีลทานและภาวนาให้มากๆเพื่อลดทอนอวิชชาให้หมดลงไปมนุษย์เราเกิดมาได้เพราะตัวอวิชชามันเข้าครอบในปฏิจจสมุปบาทอวิชชามีสังขารมีวิญญาณมีสุดท้ายนำไปสู่การตายเกิดขึ้นสุดท้ายก็วนกลับมาอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นถ้าเราดับอวิชชาไปได้เมื่อนั้นเองเราก็จะหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายซึ่งมูลเหตุของอวิชชาทั้งหลายนั่นก็คือกิเลสโลภะโทสะโมหะดับโลภะโทสะโมหะได้อวิชชาก็ดับสิ้นไปนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาเจริญภาวนานะตอนนี้เราอยู่ในส่วนภาวนาแล้วนะภาวนาเพื่อเผากิเลสให้หมดสิ้นไปนะเผาไปเถอะวินาทีข้างหน้ามันไม่สำเร็จวินาทีต่อไปก็สำเร็จชั่วโมงข้างหน้ามันไม่สำเร็จชั่วโมงถัดไปมันก็ต้องสำเร็จปีนี้ไม่สำเร็จเนี่ยปีหน้ามันต้องสำเร็จถ้าชาตินี้มันไม่สำเร็จชาติหน้ามันก็ต้องสำเร็จมันต้องชาติใดชาติหนึ่งขออย่าละการเจริญภาวนาแค่นั้นเองเพื่อเผาผลาญกิเลสให้หมดไปเนี่ยคือการเจริญบุญกิริยาวัตถุ3คือศีลทานภาวนาก็เพื่อจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ให้ทุกข์มันหมดสิ้นไปให้ได้อย่าไปแสวงหาความสุขแต่อย่างเดียวเพราะการแสวงหาความสุขมาดับความทุกข์มากลบความทุกข์มันไม่ใช่ความสุขที่เที่ยงแท้เหมือนกับการเอาแกลบไปถมไฟใช่ไหมความสุขหาความสุขมาดับความทุกข์เหมือนกับเอาแกลบไปถมไฟพอแกลบมันไหม้หมดไปไฟก็ลุกโชนขึ้นมาเหมือนเดิมดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเอาน้ำดับไฟคือดับอย่างถาวรไปเลยด้วยการเจริญอริยสัจสี่คือทำให้ทุกข์มันหมดสิ้นไปคือการมุ่งเน้นการดับทุกข์นะไม่ได้มุ่งเน้นการหาสุขมุ่งเน้นการดับทุกข์ให้ดับสิ้นไปนี่คือเป้าหมายนะการอุบัติขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพื่อมาตรัสรู้อริยสัจสี่คือมุ่งเน้นที่จะสอนหลักธรรมที่ทำให้เรานั้นมุ่งไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างถาวรและก้าวสู่พระนิพพานได้ก็โยงกับพระภิกษุเมื่อกี้ที่โยมมีถามว่าเขาเนี่ยยิ้มตอบแล้วเขาไม่ยิ้มนะทำไมเป็นอย่างนี้ทุกข์ใจจังเพราะอะไรก็เราไม่รู้จักวางไม่รู้จักดับมันไงนะเพราะฉะนั้นต้องหัดวางให้มากๆถ้าเราวางได้นะสุดท้ายเราก็จะมีความสุขมากขึ้นและการวางนั่นแหละคือการดับทุกข์เบื้องต้นให้กับตัวเองนั่นเองนะเหมือนไฟไหม้เสื้อเราเนี่ยถ้าเราไม่ดับใครจะดับให้เราใช่ไหมมีหรือไฟไหม้เสื้อเราจะวิ่งไปปากซอยบอกช่วยดับเสื้อให้ฉันหน่อยวิ่งไปจนเหนือจะหลดได้ตั้งแต่เชียงรายจะหลดเบตงก็มีใครดับให้ได้หรอกนะถ้าเราไม่ดับเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครดับไม่ได้หรอกนอกจากตัวเราจะดับเองไฟไหม้ศีรษะใครจะดับให้เราได้ก็เราเนี่ยดับเองเหมือนกันทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจถ้าเราไม่ดับมันก็ไม่มีใครจะดับได้อย่างเช่นเรารู้สึกว่าคนนั้นทำความไม่สบายใจให้เราได้บอกให้เขามาช่วยดับเขาก็ดับให้เราไม่ได้หรอกเพราะเรายังแบกไว้อยู่วิธีการง่ายๆก็โยนทิ้งไปซะจบสลัดทิ้งไปซะก็จบต้องฝึกได้อย่างไรก็ฝึกด้วยการเจริญภาวนาเจริญสติปัฏฐานเป็นเบื้องต้นนี่แหละแค่นี้เองต้องมันเจริญภาวนาให้มากๆและเราจะเข้าใจการละวางได้มากขึ้นถ้าคนเราไม่เจริญภาวนามากๆก็จะยึดสิ่งนั้นมา
ยึดสิ่งนี้มายึดวัตถุสิ่งนั้นมายึดวัตถุสิ่งนี้มาให้มาถ่วงจิตใจให้ตกต่ำมากขึ้นนั่นเองเพราะคนเราในปัจจุบันไม่ค่อยเจริญภาวนาและไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการเจริญวิปัสสนามันเลยวางไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนสุดท้ายก็เลยเอาความสุขไปแขวนไว้กับวัตถุก็ให้วัตถุมันถ่วงใจให้ต่ำลงไปแค่นั้นเองดังนั้นนี่คือตัวอันตรายเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้เท่าทันความสุขรู้เท่าทันความทุกข์เมื่อเรารู้เท่าทันความสุขรู้เท่าทันความทุกข์ก็สามารถจะเข้าใจธรรมได้อย่างง่ายเข้าใจธรรมได้อย่างง่ายธรรมะไม่ใช่เรื่องยากเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่มันไม่ธรรมดาที่เราเห็นว่ามันไม่ธรรมดาเพราะเราไปสร้างตัวกั้นไว้เองแค่นั้นเองถ้าเรามองเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเราก็สามารถเข้าใจธรรมะได้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นก็เพราะมันเป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้วเขามาด่าเราก็ช่างเขาเพราะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วนี่คือธรรมะคือธรรมดาตาคือธรรมดาคือเป็นอยู่อย่างนั้นก็อย่าไปเครียดกับมันถ้าเรารู้เข้าใจถึงความเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเราก็จะไม่เครียดถ้าเขาจะโลภก็ช่างเขาเพราะเขาเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วมนุษย์เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเขาจะมีโกรธมีหลงก็เป็นเรื่องของมนุษย์ปุถุชนเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วถ้าเราเข้าใจคำว่าธรรมดาไปเรื่อยๆเราก็จะเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายซึ่งนี้เองเป็นสิ่งที่เราจะต้องหมั่นฝึกให้เข้าถึงความเป็นธรรมความเป็นธรรมดาในชีวิตเป็นอย่างนี้นี่เองนี่คือธรรมะเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ในเรื่องของการเจริญบุญกิริยาวัตถุเบื้องต้นและกันที่จะนำพาตัวเองให้เข้าถึงธรรมคือเข้าถึงความเป็นธรรมดาของมนุษย์เข้าถึงความเป็นธรรมดาของสรรพชีวิตถ้าเราเข้าถึงความเป็นธรรมดาได้และเราเข้าถึงธรรมได้เป็นเบื้องต้นแล้วเข้าถึงความธรรมดาได้แล้วก็เข้าถึงธรรมเป็นเบื้องต้นแล้วนี่คือชีวิตที่เราจะต้องเข้าใจเพราะชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัยดังนั้นมันจึงแปรเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัยเป็นธรรมดาอยู่แล้วเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็จะฝากให้ทุกท่านได้ลองไปเจริญสมาธิภาวนาเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสนั่งเจริญภาวนาสักครั้งเพื่อจะได้มีโอกาสได้ไตร่ตรองความเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์ได้ไตร่ตรองความเป็นธรรมดาของสรรพชีวิตว่าเป็นอย่างไรถ้าเรารู้เราเห็นในความเป็นธรรมดาแล้วก็จะเข้าใจในเรื่องของธรรมะมากขึ้นว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องธรรมดาเองนะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านให้มีโอกาสนั่งเจริญสมาธิภาวนากันสักครู่หนึ่งเนาะ